วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Daily Vlog ของจริงนะคะวันนี้เราก็มาเจอกันใน Vlog อยู่บ้านอีกแล้วเพราะว่าช่วงนี้เราออกไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วคือปกติจริงไม่ได้แบบว่าอยู่บ้านแล้วแต่งหน้าแต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้นะแต่ว่าถ้าเห็นผมจริงก็คือเมื่อวันก่อนจริงเพิ่งย้อมผมตัวเองสีแดงนะคะแล้วแบบว่าถ้าแต่งตัวแต่งหน้าเบาอ่ะมันดูดรอปมากเลยทุกคนวันนี้เราก็เลยแบบขอจัดเต็มนิดนึงเพื่อให้เกียรติกับคุกกี้ที่เราจะอบด้วยคือตอนเด็กๆอะจริงชอบกินซอฟต์คุกกี้มากแล้วก็อบคุกกี้บ่อยมากแล้วจริงก็รู้สึกว่าตัวเองทำอร่อยนะแต่ว่าเนี่ยไม่ได้อบมาประมาณแบบ6-7-8 ปีได้แล้วมั้งวันนี้จริงก็เลยจะกลับมาอบคุกกี้นะคะซึ่งสูตรที่จริงจะทำเนี่ยจะทำตามคนเกาหลีคลิปนี้คือเขาทำได้น่ากินมากแต่จริงก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้อร่อยหรือว่าหน้าตาน่ากินเท่าเขาไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลงไปห้องครัวแล้วก็ไปอบคุกกี้กันนะคะแต่ว่าอันนี้คือจริงอะแอบอัดช้านิดนึงประมาณแบบ2-3 โมงได้แหละจริงอาจจะทำคุกกี้เสร็จตอนแบบเย็นๆก็ต้องขออภัยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปกันเถอะนี่นะเพื่อทุกคนเราไปซื้อทุกอย่างมาใหม่หมดเพราะว่าที่บ้านไม่มีแม้แต่โหลอันนี้ด้วยมิกเซอร์ก็ไปซื้อมาห้องครัวอาจจะดูเหมือนเป็นตอนกลางคืนหน่อยเพราะว่าไม่มีแสงธรรมชาติเข้าก็เลยต้องเปิดไฟนะคะธีมคอสตูมวันนี้ก็คือพนักงานพาร์ทไทม์เกาหลีปกติเวลาเราทำแบบของหวานคุกกี้อะไรเงี้ยคือเวลาผสมต่างๆก็คือจะต้องเอาพวกของเหลวผสมด้วยกันก่อนนะคะเช่นแบบเนยไข่อะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยลงพวกแป้งซึ่งอันนี้เนี่ยจริงก็เอาเนยแล้วก็ไข่จริงออกมาจากตู้เย็นให้มันเป็น room temperature ไปแล้วขั้นตอนแรกเราจะเอาเนยอุณหภูมิห้องใส่ลงไปนะคะแล้วก็จะใช้มิกเซอร์ปั่นไปเรื่อยๆจนให้มันเหมือนแบบครีมมี่นิดนึงเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำตาลลงไปนะคะทั้งน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลขาวซึ่งใช่แล้วจริงกะปริมาณน้ำตาลผิดนี่ไม่ใช่คุกกี้ไดเอทแต่อย่างใดแต่จริงใส่น้ำตาลไปน้อยมากเลยแล้วก็จะใช้สปาชูล่าในการคนให้ทุกอย่างมันเข้าด้วยกันนะคะแต่ว่าน้ำตาลเนี่ยไม่ต้องถึงขั้นแบบละลายแล้วก็จะใส่ไข่แดงเข้าไปนะคะแล้วเราก็ใช้มิกเซอร์ให้มันผสมเข้าด้วยกันหลังจากนั้นก็จะเอาไข่ที่มันเป็นแบบทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงลงไปทีละครึ่งนะคะค่อยๆแบ่งไปมันจะได้ไม่แยกตัวเสร็จแล้วก็จะลงแป้งกันนะคะก็จะใช้ทั้งแป้งอเนกประสงค์แล้วก็แป้งเค้กเลยเราก็จะร่อนแล้วก็จะใช้เบกกิ้งโซดานะคะซึ่งจริงๆเขามีใช้คอร์นสตาร์ชด้วยแต่ว่าจริงไม่มี แล้วเราก็จะใช้สปาทูล่าในการมิกซ์ให้ทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะจนแบบว่าไม่เห็นผงแป้งเสร็จแล้วอันนี้จริงแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าจะใช้ครึ่งหนึ่งทำอีกรสหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะทำอีกรสหนึ่งจริงก็จะใส่ทั้งตัวช็อกโกแลตชิพแล้วก็ไวท์ช็อกโกแลตชิพลงไปเสร็จแล้วก็เอาใส่ถุงนะคะแล้วเราก็จะไปเข้าตู้เย็นและอันนี้ก็จะใช้เป็นโอริโอแล้วก็ไวท์ช็อกโกแลตชิพกับดาร์กช็อกโกแลตชิพมิกซ์ทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วเราก็จะแช่ตู้เย็นนะคะประมาณแบบ1ชั่วโมงหรือว่า2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็ได้แม็กซ์สุดก็คือ24ชั่วโมงระหว่างรอคุกกี้แช่ในตู้เย็นประมาณชั่วโมงบวกก็เดี๋ยวจริงจะสั่งเครื่องดื่มนะคะคือไอตัวโดคุกกี้อ่ะมันต้องแช่ตู้เย็นเพราะว่ามันจะได้อยู่ทรงเวลาที่เราอบอะไรเงี้ยคือเพราะว่าถ้าสมมติเราอบทันทีบางทีตัวแบตเตอร์มันเหลวไปแล้วอะไรอย่างงี้ก็จะไม่ได้ทรงสวยเราก็จะสั่งเครื่องดื่มมาไว้กินกับคุกกี้นะคะเครื่องดื่มที่จริงจะสั่งวันนี้จะเป็นของ True Coffee Go นะคะนี่คือแบบเขามีเมนูเยอะมากแล้วก็แบบราคาไม่แพงด้วยซึ่งโปรตอนเนี้ยคือคุ้มมากยิ่งใครมีแบบกลุ่มเพื่อนเยอะๆอย่างเงี้ยสั่งมาแชร์ก็คือคุ้มมากอันนี้แบบ2แถม1ราคาแค่120เองทุกคนปกติจริงจะชอบสั่งใน Grab Food แต่ว่าจริงๆเขามีหลายช่องทางมากเท่าที่ดูก็คือจะมี Food Panda มี Gojek มี Robinhood True Food แล้วก็ Line Man นะคะหรือว่าจริงๆใครจะแบบโทรสั่งที่1424ก็ได้ Ice Americano เริ่มต้นแก้วละ40 บาทจาก50 บาทฮอตอเมริกาโน่ซื้อ1แถม1แน่นอนว่ายอดนักชิมแบบเราก็จะสั่งมาหลายๆเมนูนะคะจริงก็จะเลือกเป็นฮอตอเมริกาโน่1แถม1ไอซ์ลาเต้ไอซ์คาปูชิโน่แล้วก็เอาของแถมเป็นเฟรนช์ช็อกโกแลตเท่านี้ก็คือ5แก้วแล้วราคาทั้งหมด189นะคะถูกมากคุ้มมากโอเคกดสั่งเรียบร้อยนะคะสาขาของ True Coffee Go มีแบบใกล้บ้านจริงเยอะมากซึ่งใกล้สุดก็แค่แบบ3 กิโลทุกคนจริงคิดว่ามันน่าจะมาถึงก่อนที่คุกกี้จริงจะเสร็จตัวตอนนี้เราจะพรีฮีทเตาอบนะคะที่คลิปเขาบอกคือ200องศา20นาทีจะนี่นะคะเครื่องดื่มของ True Coffee Go มาส่งแล้วจะเอามาให้ดูนี่คือเครื่องดื่มทั้งหมดที่จริงสั่งมานะคะทุกคนแล้วคือเครื่องดื่มร้อนอะแพคเกจจิ้งน่ารักมากดูสิเป็นความแบบมินิมอลอะเป็นสีแดงแล้วก็เขียนคำว่า Go สมมติเวลาแบบว่าถ่ายรูปคุมโทนไอจีอย่างเงี้ยก็จะแบบเอาไม่ต้องเอาอันนี้ออกก่อน
นี่นะคะอันนี้เป็นเครื่องดื่มร้อนแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องดื่มเย็นและคือกาแฟทุกแก้วของ True Coffee Go คือเขาจะใช้แพคเกจจิ้งเป็นไบโอคัพนะคะที่แบบว่าสามารถย่อยสลายได้แล้วตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบที่ให้เรายกดื่มนะคะก็จะช่วยลดการใช้หลอดลดการใช้พลาสติกมีความแบบว่ารักโลกอันนี้เป็น Hot Americano 1 แถม 1นะคะไอซ์คาปูชิโน่แล้วก็ไอซ์ลาเต้แถม French ช็อกโกแลตนะคะเลือกแบบร้อนมาแต่ใครไม่ใช่คอกาแฟหรือว่าคอเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวทุกเมนูให้นะคะเริ่มจาก Hot Americanoในบรรดาเมนูกาแฟทั้งหมดเนี่ยถ้าใครอยู่ในช่วงแบบคุมน้ำหนักอะไรเงี้ยอเมริกาโน่คือตอบโจทย์นะคะเพราะว่าอย่างฮอตอเมริกาโน่อันเนี้ยจะมีกลิ่นหอมจากช็อตเอสเปรสโซ่เข้มข้นคือจะไม่ได้มีอะไรเจือปนเลยนะถ้าร้านไหนที่เขาใส่น้ำตาลอะอันนั้นคือไม่ใช่นะคะอเมริกาโน่ต้องเป็นแบบกาแฟดำเอสเปรสโซ่แล้วก็แบบว่ามีการใส่น้ำอะไรอย่างงี้ให้มันเจือจางแล้วเวลาดื่มพวกคาเฟอีนอย่างเงี้ยมันจะช่วยแบบบูสต์เมตาบอลิซึมด้วยไอซ์ลาเต้เนี่ยก็จะเป็นเอสเปรสโซ่กับนมสดนะคะใครที่ชอบความแบบหอมหวานมันอะไรเงี้ยก็คือไอซ์ลาเต้เลยแต่ถ้าเป็นไอซ์คาปูชิโน่นะคะไอซ์คาปูชิโน่ก็จะเป็นช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่นมสดแล้วก็นมข้นหวานแต่คืออันนี้มันจะไม่ได้หวานมากนะคะอันนี้จริงแบบสั่งหวานปกติทุกแก้วเลยแต่ว่ามันไม่ได้หวานเกินอะคือจริงก็ไม่ได้ชอบกาแฟหวานมากอันนี้คือกำลังพอดีมีความแบบหอมมันส่วนเฟรนช์ช็อกโกแลตเนี่ยก็จะเป็นช็อกโกแลตร้อนสไตล์ฝรั่งเศสนะคะเดี๋ยวขออนุญาตชิมอันนี้คือเขาจะใช้ผงโกโก้แท้100%นะคะแล้วก็ผสมกับนมสดคือมันจะมีความเข้มข้นมากๆมันจะไม่ใช่แบบว่าช็อกโกแลตหวานๆอะไรเงี้ยเต็มรสโกโก้แล้วคือเมื่อเดือนก่อนที่จริงไปถ่ายคลิปที่ True Coffee มา คือก็เพิ่งรู้ว่า True Coffee อ่ะกาแฟทุกแก้วของเขาเนี่ยก็คือจะใช้เมล็ดกาแฟที่ปลูกในประเทศไทยแล้วก็ดูแลโดยคนไทยนะคะเพราะว่าเหมือนเมล็ดกาแฟที่ไทยมันก็จะมีความพิเศษคือความหอมหรือว่ารสชาติอะไรเงี้ยมันก็จะแตกต่างกันไปแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นการแบบสนับสนุนการใช้วัตถุดิบที่แบบผลิตในประเทศไทยด้วยซึ่งเครื่องดื่มของเขาอันเนี้ยก็คือเป็นเครื่องดื่มแบบคุณภาพมากนะคือมันจะแบบเป็นรสชาติที่กลมกล่อมมีความเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นชากาแฟอะไรของเขาเนี่ยก็คืออร่อยเหมือนกันและคืออันนี้เนี่ยจริงก็แบบว่าจะให้มาม่ากับเฮียจริงชิมด้วยแต่ว่าเราไม่อยากให้ทุกคนใช้แก้วเดียวกับเราก็เลยสั่งอีกเซตหนึ่งมาเอากาแฟอะไรอะคาปูชิโน่อันนี้อันนี้ให้มาชิมคาปูชิโน่เป็นไงหอมมันหอมใช่ไหมคือจริงๆว่ามันไม่หวานอะคือที่เคยดื่มต่างๆมามันหวานมากเลยคาปูชิโน่นี่นะคะเมื่อกี้มา approve คาปูชิโน่มาบอกว่ามันกำลังดีสำหรับจริงที่ดื่มกาแฟเยอะไม่ได้จริงก็จะเลือกเป็นเฟรนช์ช็อกโกแลตช่วงนี้ทุกคนก็ต้อง work from home ใช่ไหมฉะนั้นก็คือสามารถสั่งอะไรอย่างนี้มาที่บ้านได้แบบแชร์กับคนที่บ้านก็ได้เพราะว่าอย่างบ้านจริงเนี้ยพี่ชายจริงก็คือสั่งเครื่องดื่มทุกวันจริงๆวันนี้ก็เลยเป็นรอบของจริงบ้างที่จริงสั่งมาให้คนที่บ้านแล้วก็บอกพุกกี้ทานไปด้วยเลย5 แก้วที่จริงสั่งมามันคือ189 บาทถือว่าถูกมากนะเพราะว่าบางที่ก็คือแก้วหนึ่งก็แบบ160แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็คือเครื่องดื่มราคาดีแล้วก็รสชาติดีแก้วก็น่ารักก็ไปลองสั่ง True Coffee Go กันได้นะคะและนี่คือคุกกี้ที่ได้นะคะ อันนี้คืออันที่ใส่นูเทลล่าแล้วก็อันนี้เป็นโอริโอ หน้าตาน้องเหมือนผ่านศึกมาเยอะ อันนี้จริงตั้งใจให้มันแบบไม่ใหญ่มาก แต่เหมือนตอนที่เราอบเราไม่ได้กดมันลงไป มันก็เลยเป็นแบบป้อมๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน ส่วนน้องที่เป็นเกรด A นะคะก็คือน้องคนนี้ นี่จะเป็น moment of truth อันนี้นูเทลล่านะคะคืออันเนี้ยจริงแอบรู้สึกว่าสูตรที่เขาให้อบอะมันแบบเหมือนไฟมันแรงไปตัว190 องศามันเลยทำให้ข้างนอกอันเนี้ยมันจะมีความกรอบนิดนึงแต่ว่าข้างในก็คือนุ่มๆขอชิมอีกสักคำบอกเลยว่ารอดเพราะนูเทลล่าเพราะว่าตัวช็อกชิพที่จริงซื้อมามันแอบขมไปอันนี้โอริโอ
นี่ว่า texture แบบนี้ไม่ใช่แนวเหมือนแบบถ้าสมมติเราอบ180 องศาแล้วก็ใช้เวลาประมาณ20 กว่านาทีอะไรเงี้ยมันจะได้ soft bake มากกว่านี้อันนี้มันแบบเน้นกรอบนอกนุ่มในมันโดนนูเทลล่าไหมเป็นขมเลยช็อกโกแลต มันขมไอช็อกโกแลตชิพอะ คนกินขมก็บอกธรรมดา มันก็ต้องกินกับพวกเครื่องดื่มรสชาติเหมือนช็อกโกแลตอันนี้เลยอะโอเคทุกคนบทสรุปคุกกี้วันนี้ก็คือแบบว่ามันควรหวานกว่านี้นิดนึงไม่นิดแต่จริงว่าควรหวานกว่านี้มากแล้วก็ texture มันแล้วแต่คนเลยอะคือบางคนก็อาจจะชอบกรอบนอกนุ่มในแต่ว่าจริงอะชอบแบบนุ่มๆทั้งหมดเลยอะไรอย่างงี้เต็ม10ก็จะให้ประมาณ6ถ้าใครแบบว่าเป็นเซียนอบขนมเป็นเซียนคุกกี้ feel free to comment เลย อยากให้จริงลองสูตรไหนอยากให้แบบว่าเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วย คือสูตรที่จริงทำคือมันก็กินได้แต่ต้องแบบว่ากินคู่กับเครื่องดื่มต่างๆอะไรเงี้ยมันถึงจะแบบว่าเข้ากันได้ดีเอาเป็นว่ายังเป็นสูตรที่ไม่พร้อมอบแจกคนดู แต่ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับการหาทำวันนี้ของจริงนะคะ ยังไงถ้ามีอะไรหาทำอีกก็เดี๋ยวจะมาถ่ายบล็อกให้ทุกคนดูอยู่บ้านช่วงนี้ใครแบบว่ามีกิจกรรมอะไรทำก็คอมเมนต์บอกกันได้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะแล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย